สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอครูเก๋กับครูแคทรีนาเบลสอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาคุยเรื่องความสัมพันธ์ของคลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าของโลกหรือความถี่ชูมานกับสมองมนุษย์นะคะกับคลื่นสมองของมนุษย์นะคะถ้าเกิดคุณมาดูตอนนี้เนี่ยแสดงว่าคุณมาชมย้อนหลังแล้วนะคะช่วยไลค์แล้วก็แชร์กับครูเก๋ด้วยนะคะใครที่เข้ามาแล้วช่วยไลค์กับแชร์ครูเก๋ด้วยนะคะตอนนี้ครูเก๋ก็จะขออนุญาตแชร์ออกไปด้วยนะคะใครที่เข้ามาแล้วช่วยแชร์ด้วยนะคะวันนี้เรื่องของคลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าของโลกที่สัมพันธ์กับคลื่นสมองของมนุษย์อย่างไรนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ so how about today's topic Yeah, we have already talked about Schumann resonance, and we had a little problem we cannot put in the pictures. But so many of you are already a little bit familiar with the topic. ค่ะวันนี้นะคะตอนแรกเนี่ยเราจะใช้อีกแอปนึงนะคะวันนี้เราเลยมาช้าด้วยนะคะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราเตรียมภาพของความถี่ชูมานไว้ด้วยนะคะแต่ว่าปรากฏว่าแอปนั้นมันใช้ไม่ได้ทุกคนแล้วก็แก้ไขไม่ได้ด้วยนะคะวันนี้ก็เลยไม่ได้โชว์รูปนะคะแต่ว่าเดี๋ยวครูเก๋จะพอเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวครูเก๋จะลง YouTube นะคะแล้วก็ใน YouTube เนี่ยเดี๋ยวครูเก๋จะไปแปะรูปให้อีกทีนึงนะคะแล้วก็ซึ่งแต่ว่าคนที่เข้ามาฟังในตอนนี้เนี่ยนะคะหลายๆคนคงจะคุ้นชินกับความถี่ชูมานแล้วนะคะกับคลื่นสมองมนุษย์เพราะว่าถ้าใครอยู่ในติดตามครูเก๋เนี่ยก็จะได้ยินเราพูดถึงเรื่องนี้บ่อยๆอยู่แล้วนะคะ So we have already figured out that everything in the cosmos actually is connected with frequency, and that even we are the physical body, whatever exists, is not really solid as it appears to be. ทุกคนคะก็คือว่าจริงๆแล้วทุกอย่างในโลกมนุษย์นี้เนาะทุกอย่างในโลกนี้ในจักรวาลนี้เนี่ยทุกอย่างมีความสัมพันธ์กับความถี่หมดเลยนะคะทุกอย่างเป็นคลื่นทุกอย่างเป็นความถี่เนาะทุกอย่างเป็นคลื่นนะคะแม้แต่ร่างกายของเราที่เราเห็นว่ามันเป็นร่างกายที่เราเห็นเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่โซลิดหมายความว่าอะไรของแข็งหรือว่าเป็นเนื้อเหมือนที่เราเห็นจริงๆอ่ะแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นคลื่นหมดเลยนะคะทุกคน So everything is energy, and this is the first thing we need to understand. ทุกอย่างเป็นพลังงานนะคะแล้วก็นี้เป็นสิ่งแรกที่เราจะต้องทำความเข้าใจนะคะทุกคนค่ะ Now, the Earth has also a certain frequency, and we've been talking about the normal Schumann resonance that is kind of usual. That was for many thousand years, which was that 7.83 hertz, which is the normal kind of heartbeat of Mother Earth. คือตอนแรกเนี่ยนะคะทุกคนเราจะมาพูดถึงเรื่องความถี่ชูมานปกติก่อนนะคะความถี่ชูมานปกติของโลกมนุษย์เราซึ่งเป็นมาแล้วหลายร้อยหลายพันปีเนี่ยมันจะอยู่ที่ 7.38 เฮิร์ตซ์นะคะอันนี้คือสิ่งที่เป็นมาตลอดหลายสิบหลายร้อยหลายพันปีแล้วกันนะคะแล้วก็ความถี่ชูมานเนี่ยเหมือนอย่างที่ครูบอกนะคะมันก็คือเหมือนเปรียบเทียบได้กับเป็น the heartbeat of Mother Earth เหมือนกับว่าเป็นจังหวะการเต้นหัวใจของพระแม่ธรณีนะคะก็คือจังหวะของแผ่นดินนั่นเองนะคะทุกคน So now when we are in this energy of a transition, we have entered an energy belt, the so-called Photon Belt, already a couple decades ago. โอเคนะคะแล้วก็ในตอนนี้นะคะแล้วก็ในตอนนี้นะคะทุกคนก็คือเราเนี่ยย้ายความถี่เนาะเราย้ายความถี่จากความถี่ชูมานปกติซึ่งเกิดขึ้นมาตั้งแต่นานแล้วเนี่ยนะคะเพราะว่าระบบสุริยะจักรวาลของเราเนาะถ้าเกิดใครติดตามเนี่ยจะรู้ว่าครูแคทรีนาศึกษาในเรื่องศาสตร์ของดวงดาวของจักรวาลจริงๆด้วยจริงๆเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทั้งระบบสุริยะจักรวาลของเราเนี่ยเคลื่อนย้ายเข้าสนามความถี่เข็มขัดโฟตอนนะหรือว่าโฟตอนเบลเนี่ยนะคะซึ่งมันส่งผลให้ความถี่ชูมานนะคะหรือชูมานเรโซแนนซ์หรือความถี่ของคลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าของโลกเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะ
So when we normally had this around 8 hertz frequency, the energy that is coming in, like in bursts, is much, much stronger. It is not something that is yet constant, but it is energy bursts. ก็คือในตอนนี้นะทุกคนพอเรา move เราเคลื่อนย้ายเข้าไอ้เข็มขัดโฟตอนเบลเนี่ยนะคะความถี่ที่ของคลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าของโลกในตอนนี้เนี่ยทุกคนน่าจะรู้สึกถึงอะไรบางอย่างเนาะในความเป็นอยู่ของเรานะคะว่ามันไม่ได้เสถียรหรือคงที่อยู่ที่ 7.38 เฮิร์ตซ์เหมือนเมื่อก่อนในอดีตแล้วนะคะเราย้ายเข้าไอ้เข็มขัดโฟตอนหรือโฟตอนเบลเนี่ยมาหลายทศวรรษแล้วเหมือนกันนะคะมาหลาย10 ปีแล้วเหมือนกันนะคะและความถี่ที่มันเหมือนกับลงมาที่โลกเนี่ยมันเป็นครูใช้คำว่า burst นะคะ burst b u r s t energy burst แล้วขอบคุณหญิงชาตยาค่ะ energy burst มันเป็นเหมือนความถี่ที่ถล่มลงมาซึ่งสูงปรี๊ดกว่าในอดีตนะคะ I mean, it's relatively easy to understand if you imagine an athlete who was running very, very fast. So he run up, the curve go up, and then he needs a break. นะคะก็เหมือนกับว่าเราเปรียบเทียบได้กับเหมือนคนที่เหมือนคนวิ่งทุกคนเวลาเราวิ่งใช่ไหมคะเหมือนเวลาเราวิ่งใช่ไหม the energy is like you put all the energy into the running ค่ะเหมือนกับเวลาเราวิ่งทุกคนแต่ว่าเราวิ่งแบบคือเราไม่สามารถวิ่งอย่างนั้นแบบสุดชีวิตได้ตลอดเราก็ต้องมีจังหวะที่เราผ่อนThen you need a break. มันต้องมีจังหวะที่เราผ่อนนะและเสร็จแล้วเราก็วิ่งต่อเนี่ยนะครูเปรียบเทียบกับความถี่ที่ถล่มลงมาบนโลกนี้ในตอนนี้เนี่ยเป็นแบบนี้นะคะถล่มเสร็จแล้วก็ต้องหายใจหายคอบ้างไม่งั้นน่ะร่างกายมนุษย์ปรับไม่ทันกันทุกคน So those who follow us on our Silver Dove Network group in Telegram, they can see the picture that I put out regularly. These energy bursts that are coming up that are much, much more energy than the normal. ทุกคนที่ตอนนี้นะคะใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Telegram Silver Dove Network ของครูแคทรีนานะคะเดี๋ยวบอกมาเลยนะคะเดี๋ยวครูเกศจะส่งลิงก์เข้าให้นะคะในทุกๆวันเนี่ยครูจะมาอัปเดตนะคะเป็นภาพที่มีเครื่องวัดความถี่ชูมานของโลกเนาะในทุกๆวันนะคะใครที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็ติดตามเนี่ยก็จะเห็นว่าความถี่ที่ถล่มลงมายังโลกในทุกๆวันเนี่ยมีความแตกต่างกันนะคะก็เปรียบได้กับเหมือนที่ครูพูดเมื่อกี้ใช่ไหมคือวิ่งมากมันเหนื่อยมันก็ต้องมีหายใจหายคอดังนั้นมนุษย์ปรับไม่ได้นะทุกคนโอเค So when you imagine now the normal that we had around 8 hertz, this is generally the frequency of our human being too, because we are made from earth. We are aligned to the frequency of the earth. โอเคทุกคนเมื่อความถี่ชูมานเป็นจังหวะการเต้นของหัวใจพระแม่ธรณีหรือความถี่ของโลกใช่ไหมคะย่อมส่งผลกระทบต่อพวกเราทุกคนเมื่อความถี่ของโลกสูงขึ้นนะคะนั่นแสดงว่ามีผลกระทบต่อมนุษย์อย่างแน่นอนเพราะเราก็เป็นส่วนหนึ่งเราอยู่ในโลกนะคะเพราะฉะนั้นความถี่ของโลกเนี่ยส่งผลกระทบต่อทุกชีวิตของมนุษย์แน่นอนใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Telegram แจ้งไว้เลยนะคะเดี๋ยวครูเกศจะส่งลิงก์ให้นะคะ So when we are awake and when we are functioning normally, this is around this 8 hertz, and this is just in the beginning of being alert. เนี่ยคือก่อนหน้านี้มันจะอยู่ที่ประมาณ8เฮิร์ตซ์นะคะอยู่ที่ประมาณ8เฮิร์ตซ์เนี่ยครูบอกว่ามันเหมือนกับแค่เป็นความถี่ที่เป็นความถี่เหมือนกับเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงเท่านั้นเองนะคะทุกคน So when we go to sleep in the evening, then our frequency is going down for a complete relaxation. But at that time, we also don't have our normal human consciousness. โอ้ทุกคนน่าสนใจมากเลยนะคะว่าเมื่อเรานอนหลับในเวลากลางคืนนะคะ
ความถี่ของตัวเราเองก็จะลดลงด้วยนะเมื่อเรานอนหลับในเวลากลางคืนความถี่ของเราเองก็จะลดลงด้วยแต่นั่นไม่ใช่ความถี่ปกติของระดับการมีสติสัมปชัญญะหรืออะไรก็ตามแต่เนาะคือบางทีเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยครูเก๋ก็แปลเป็นไทยมันไม่ค่อยได้ชัดเจนนะแต่ว่าทุกคนถ้าทุกคนเก็ตนะไอเดียนี้ทุกคนช่วยบอกครูเก๋ด้วยนะคะ So the deep sleep energies, they are already only about 0.5 hertz. This is just, we are just alive. That means that just the automatic functions of the body are working to keep us alive, to relax the whole body. พอเราหลับสนิทนะคะทุกคนความถี่ของเราเนี่ยจะอยู่ที่ลงไปที่ประมาณ 0.5 เฮิร์ตซ์เท่านั้นเองนะคะการที่ลงคลื่นต่ำขนาดนั้นเนี่ยจะอยู่ในเลเวลนี้นะคะถ้าคลื่นเลเวลนี้เนี่ยมันยังมีสัญญาณชีพอยู่นะมันยังเป็นความถี่ที่ยังมีชีวิตอยู่ของเรานะคะ So this is like from till about 4 hertz is the sleeping level. That's also when we dream. Because when we dream, we move in a different consciousness. That's not the consciousness of the physical life on earth. โอเคน่าสนใจมากเลยทุกคนพอตอนที่เราหลับไปสนิทเนี่ยเราจะอยู่ต่ำลงไปที่ 0.5 เฮิร์ตซ์ใช่ไหมคะเป็นความถี่ที่เรายังมีชีวิตอยู่เนาะแต่ถ้าเกิดเราฝันนะทุกคนเราฝันเนี่ยความถี่จะขยับขึ้นมานะคะในตอนที่เราฝันนะคะความถี่ของเราจะขยับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ4 เฮิร์ตซ์นะคะก็คือว่ามันใช่ไหมมันมีความฝันมันก็มีการตื่นมีอะไรแต่ก็ยังไม่ใช่ความถี่ปกติของการใช้ชีวิตแบบประจำแบบในกลางวันแบบในตอนนี้นะคะทุกคนพยายามทำความเข้าใจกับครูเกศเนาะแล้วก็ถ้าเกิดใครฟังภาษาอังกฤษออกนะคะถ้าเกิดครูเกศแปลผิดหรือแปลงงยังไงเนี่ยช่วยบอกมาด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากแล้วก็ครูเกศก็พยายามที่จะแปลให้กับทุกๆคนอยู่นะคะ So this is the theta hertz that is then from 4 to 8. That's also sleep and that's a relaxation. But it's already, you wake up much faster when you're in the theta level. ก็คือว่าพอมันลงไปที่4เฮิร์ตซ์ใช่ไหม From 4 เฮิร์ต 8 ซ์ to เนี่ย 8. 4 เฮิร์ตซ์ก็คือว่าเป็น This is the theta wave. เทต้านะคะ Yeah. พอมันอยู่ที่4 ถึง 8 เฮิร์ต It's ซ์เนี่ย like นะ the คะ first stage when you go to sleep, you're a little bit drowsy and you kind of dive in and out. This is also when you wake up in the morning. You usually have these moments when you kind of go back a little bit, come back. And this is why it's so dangerous to be awakened by a loud ring or something. โอเคทุกคนคือตอนที่เราหลับสนิทเนี่ยเราลงไปที่เดลต้าใช่ไหมคะเราอยู่ที่ 0.5 เนี่ยแต่พอเราเริ่มฝันเริ่มสลืมสลือเริ่มแบบอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ4 เฮิร์ตซ์ขึ้นไปนะคะประมาณ4 เฮิร์ตซ์ขึ้นไปเนี่ยซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยก็เรียกว่า drowsiness เนาะ drowsiness เหมือนกับว่าเหมือนจะหลับเหมือนจะตื่นนี่ใช่ไหมคะคือในระหว่างความฝันเนี่ยแล้วก็ส่วนมากเนี่ยคลื่นของเราก่อนที่เราจะตื่นในตอนเช้าเนี่ยนะคะมักจะอยู่ที่เทต้านะคะมันจะอยู่ที่เทต้าแบบว่าเนี่ยประมาณเนี้ยกึ่งหลับกึ่งตื่นกึ่งอะไรเงี้ยนะคะแล้วเวลาที่เราถูกรบกวนแบบอย่างเงี้ยนาฬิกาปลุกเนี่ยเราถึงแบบ Yeah, and then your heart is raising ตกใจมากเลยใช่ไหมอันเนี้ยคือในสภาวะที่เราอยู่ในเทต้านะคะทุกคนในเทต้าสเตจนะคะ And this is very dangerous because you are pulled way too fast into another frequency when it's better to come in slowly. So if you need to have something wake you up in the morning, it's even better to have some music or something that brings you slowly back. โอ้ทุกคนอันนี้น่าสนใจมากเลยนะน่าสนใจมากเลยนะคะเพราะว่าในตอนที่เราหลับสนิทเราอยู่ที่เดลต้าใช่ไหม 0.5 เฮิร์ตซ์แต่พอเรามาอยู่ที่เทต้าเนี่ยเราจะอยู่ที่กึ่งหลับกึ่งตื่นกึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วพอมันอย่างเงี้ยแบบปลุกเราแบบอย่างเงี้ยนะมันจะทำให้เราแบบมันอันตรายนะทุกคนมันอันตรายนะคะ
ทุกคนนะมันอันตรายกับการปลุกตัวเองตื่นขึ้นมาแบบกิ้งแล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะตื่นจากการนอนหลับในตอนเช้านะคะขอให้ทุกคนใช้เสียงแบบที่ค่อยๆทุกคนค่อยๆเอาเราตื่นขึ้นมานะคะค่อยๆปรับความถี่ของเราขึ้นมานะคะ I used to talk about this when I teach Yoga Nidra. It's about the same thing. ถ้าใครที่เป็นลูกศิษย์ครูเก๋ในเรื่องเกี่ยวกับโยคะนิทรานะคะเกี่ยวกับโยคะนิทราครูเก๋พูดเรื่องนี้ไว้แล้วเนี่ยสภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วก็ข้ามคลื่นจากเทตาควรจะมาที่อัลฟาก่อนแล้วถึงตื่นขึ้นมาพวกนี้พูดไว้หมดในวิชาโยคะนิทรานะคะใครเป็นลูกศิษย์โยคะนิทรายกมือขึ้นSo just imagine if you are in an absolute deep sleep and you are in a state of 3-4 hertz and outside is suddenly a bang and you're pulled back in your body because you, the soul that is you, not the body, that what is really you is not inside of the body at that time. ทุกคนคะตรงนี้สำคัญมากเลยนะ สำคัญมากเลยนะทุกคนสำคัญมากเลยตอนที่เราแบบกำลังแบบหลับแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วอยู่ดีแล้วก็เป้งขึ้นมาเนี่ยทุกคนมันเหมือนจริงๆแล้วตอนที่เรายังกึ่งหลับกึ่งตื่นเนี่ยยังสลึมสืออยู่อ่ะครูบอกว่าจิตโซของเราอ่ะวิญญาณของเราอ่ะมันยังไม่ได้อยู่ในร่างคือมันอาจจะออกไปท่องเที่ยวหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยแล้วพอมันเป้งแบบเก้งขึ้นมาใช่ไหมคะมันเหมือนใช่ครูหนิงเหมือนโดนกระชากวิญญาณกลับเข้าร่างกายอ่ะซึ่งตรงเนี้ยมันอันตรายมากๆเลยนะคะ Because in your dreams you're actually not in your body, you're really traveling, your consciousness is moving on because the consciousness has nothing to do in fact with our physical body. It is connected and we have this silver cord that is called that can stretch very, very long. And the moment we die, we completely leave the body. This silver cord is cut. โอ้ทุกคนตรงนี้มันว้าว so exciting มันเป็นเรื่องที่แบบมันน่าตื่นเต้นมากเลยทุกคนเพราะครูบอกว่าอะไรคะในตอนนั้นเนี่ยส่วนมากคนจะเป็นเนี่ยชอบฝันตอนรุ่งสางอ่ะเป็นไหมครูแกชอบฝันตอนรุ่งสาง มันแล้วก็พออยู่แป้งเนี่ยทุกคนครูบอกว่าครูเราเคยพูดแล้วในไลฟ์นะคะว่าจริงๆแล้วในตอนที่เราฝันเนี่ยมันคือความจริงนะคะฝันคือความจริงจิตวิญญาณของเราไปตรงนั้นจริงๆโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับกายเนื้อนี้นะฮะและในระหว่างกายเนื้อนี้ของเรากับวิญญาณของเรามีซิลเวอร์คอร์ดหรือมีสายสีเงินที่เชื่อมโยงไว้เพราะฉะนั้นเมื่อร่างกายของเราเนี่ยนอนหลับอยู่บนเตียงใช่ไหมคะแต่จิตวิญญาณของเราไปเที่ยวในฝันคือความจริงในฝันคือความไปธุระด้วยครูบอกไปธุระด้วย ไม่ใช่แค่ไปเที่ยวไปทำธุระใช่ไหมมีแม่ที่บอกกันว่ามีอะไรที่ค้างคาใจแล้วเราไม่ได้ทำอ่ะแต่เราไปทำในฝันนะทุกคนเราทำจริงๆจิตวิญญาณของเราไปทำธุระจริงๆนะและจะมีซิลเวอร์คอร์ดที่เชื่อมระหว่างร่างกายของเรากับโซลของเราอยู่นะแล้วพอเป็นแบงขึ้นมาใช่ไหมมันถูกกระชากกลับทุกคนลองนึกภาพออกนะฮะแล้วเวลาเราตายเป็นยังไงคะเวลาเราตายก็คือว่าไอ้ซิลเวอร์คอร์ดเนี้ยถูกตัดจากกายเนื้อของเราและจิตวิญญาณของเรานะจิตวิญญาณของเราก็ไปละนะเพราะว่าตัดซิลเวอร์คอร์ดนี้นะ It can really happen when somebody dies in a situation like that because if you're really far away, like just imagine like a cold motor in the car and you just speed up with 100. The car might also something blow up, but this is like we have to go slowly and go one step after the other to come back into consciousness. โอเคทุกคนคะทุกคนลองนึกภาพเปรียบเทียบดูเนาะเปรียบเทียบดูว่า
เหมือนรถอะทุกคนอยู่ดีๆกำลังขับมาแล้วก็ป้างไปที่100 กิโลในทันทีเลยเนี่ยมันก็จะถูกกระชากใช่ไหมคะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเร่งความเร็วของรถเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆไปถูกไหมคะอันนี้ก็เชื่อมโยงกับคลื่นสมองที่เรากำลังพูดถึงอยู่นะคะครูหนิงจะตกใจตื่นตอนกำลังเข้าได้เข้าเข็มเข้าได้เข้าเข็มอะไรเอ่ยดูมันมี2 แง่3 แง่นะครูหนิงนะ Okay. So just imagine the sleep and the time we have at night is to digest, first of all, what we do during the day. And we also have lectures. We are together with our, you can say, protecting angels or guides or whatever, or even with connection with past life personalities. There's a lot going on in our dreams. นะคะทุกคนคะก็คือว่าในความฝันของเราเนี่ยมันมีอะไรอีกมากมายเลยนะคะที่ในตอนกลางวันเนี่ยเราไม่สามารถทำเสร็จได้ในกับกายเนื้อนี้อ่ะทุกคนแล้วก็ในความฝันเนี่ยมันจะช่วยเราทำธุระของเราได้นะคะ So when we compare again with the Schumann resonance, when we have the delta and theta wave, we are far beyond the consciousness of the level of Mother Earth. So we are in a different consciousness. ทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะคะตอนนี้เราพูดถึงเรื่องคลื่นสมองใช่ไหมคะเดลต้ากับทีต้ากลับมาที่ว่าแล้วเดลต้ากับทีต้าที่เราพูดถึงเนี่ยมันไปเกี่ยวอะไรกับความถี่ชูมานนะคะมันไปเกี่ยวอะไรกับความถี่ชูมาน resonance ที่เราตั้งหัวข้อไว้นะคะเพราะเมื่อเราอยู่ในสภาวะของเดลต้าหรือทีต้าเนี่ยนะคะความถี่ของเราณตอนนั้นเนี่ยจะแตกต่างกับระดับความถี่ชูมานหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของโลกแล้วนะคะทุกคนพยายามทำความเข้าใจไปกับครูเกศครูเกศก็พยายามทำความเข้าใจอยู่นะคะทุกคน yeah. So on every plane that we can just function consciously in a certain frequency band. But when we go far below, we don't have a consciousness anymore. Like when we are in the sleep, our consciousness is not here in the body anymore. So you mean that if our consciousness if we go to sleep, no, yeah. we go down in a frequency, and it's like when you faint. Yeah, you know? yeah. Like you are not conscious anymore. Yeah. The body is unconscious and just functions with its normal automatic functions like breathing, like heartbeat and things like that. ทุกคนก็เหมือนกับว่าไอความถี่ที่เราพูดถึงเนี่ยนะคะมันเป็นความถี่ที่เราสติสัมปชัญญะของเราเนี่ยนะคะพอเรา different กับความถี่ของโลกใช่ไหมคะในเดลต้าทีต้าหรืออะไรเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าเหมือนกับเราหกลมแล้วเราเป็นลมไปอะทุกคนเราหกลมแล้วเราเป็นลมไปอะเราไม่มีสติถูกไหมคะเราไม่มีสตินะคะเพราะว่าความถี่ของเราหรือคลื่นสมองของเราณตอนนั้นน่ะมันไม่ได้อยู่ในสภาวะปกติแล้วไงทุกคนแล้วก็ในตอนนั้นเนี่ยไม่มีสติสัมปชัญญะแต่ว่าสิ่งที่ยังทำงานอยู่มีเพียงอะไรคะมีเพียงระบบอัตโนมัติต่างๆเท่านั้นนะคะอย่างเช่นระบบการหายใจนะระบบออโต้ต่างๆของร่างกายเท่านั้นที่ยังทำงานอยู่นะคะ So you can imagine that everybody who is living on that planet is functioning in a certain frequency band. You know, you can function only here when you're in the normal state of consciousness, like a normal human being. โอเคทุกคนตอนนี้ทุกคนเริ่มเก็ตแล้วยังคะคือทั้งหมดที่ครูพูดมาเนี่ยครูเปรียบเทียบให้เราได้รู้ว่านะคะครูเปรียบเทียบให้เราได้รู้ว่าเพราะฉะนั้นในการฟังก์ชันหรือว่าในการทำงานของร่างกายหรือว่าเนี่ยอย่างที่เรากำลังพูดกันเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีคลื่นสมองหรือความถี่เฉพาะซึ่งจะสามารถทำให้เราใช้ชีวิตอย่างในตอนเนี้ยด้วยสติสัมปชัญญะนะคะต้องอาศัยความถี่ในแบนหนึ่งนะในช่วงหนึ่งโดยเฉพาะเท่านั้นเวลาเกิดความถี่หรือคลื่นสมองของเราไม่ใช่ตรงนี้เนี่ยเราก็จะอยู่อีกสเตจหนึ่งใช่ไหมคะเหมือนเป็นลมไปหรือเป็นฝันไปหรือเป็นหลับไปหรืออะไรก็ตามแต่อย่างเงี้ยนะคะ So that's also certain sound. We can hear only certain frequencies of sound. We can see certain frequencies of colors. There is much more below and above that we cannot
comprehend in this consciousness level of the earth. โอ้ทุกคนเนี่ยสนใจมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเมื่อเราอยู่ในความถี่เฉพาะเราถึงจะสามารถมีสติสัมปชัญญะที่กำลังใช้ชีวิตอยู่ได้นี้ใช่ไหมคะก็เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนเราก็จะได้ยินแต่เสียงที่สอดคล้องกับความถี่นี้เท่านั้นนะตรงนี้น่าสนใจมากเลยนะหรือเราจะสามารถมองเห็นได้แค่สีที่สอดคล้องกับความถี่นี้เท่านั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีอีกหลายเสียงมีอีกหลายสีมีอีกหลายภาพที่ความถี่ของเราเนี่ยไม่สามารถมองเห็นหรือได้ยินได้โอ้ But there are some methods how we can expand our frequency. นะน่าสนใจมากเลยทุกคนแต่มันก็มีวิธีนะมันก็มีวิธีที่เราจะขยายความถี่ของเราได้นะ Okay so can I read this for you this พี่นิงนะคะ Thai medical doctor and my yoga teacher said when you get up do not rush out Yes. of the bed immediately. Yes. It is dangerous, especially elder person. Yes. โดยเฉพาะหัวใจนะคะพี่ Yes, นิ้ง absolutely. And of course, when you get older, then your functions are a bit slower, so you have to take more care anyway. Yes, absolutely. But now we have a chance to expand our consciousness, and actually, this is what's happening now with these light bursts. The whole frequency of the earth is going up. เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ยังมีโอกาสที่เราจะขยายความถี่ของเราได้นะคะแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยนะคะเราก็ได้เรียนรู้นะคะถ้าใครติดตามเรามาตลอดเนี่ยนะที่เราพูดในตอนต้นไลฟ์ถ้าใครเข้ามาทีหลังตามไปย้อนดูนะคะว่าความถี่ชูมานในตอนนี้เนี่ยมันสูงขึ้นใช่ไหมทุกคน So when we talk about ascension, ascend means going higher, going up. So our whole planet Earth, with everybody on the planet, is moving into a higher frequency. นะคะถ้าเราพูดถึงการยกระดับใช่ไหมทุกคนตอนนี้เนี่ยครูเกศเชื่อว่าหลายๆคนจะได้ยินคำว่ายกระดับต้องยกระดับตัวเองนะแล้วจะยกระดับอย่างไรล่ะคะครูอะไรคือการยกระดับกันแน่นะคะกลับมาที่ว่าเราอิงในทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเลยนะคะว่าเมื่อความถี่ชูมานสูงขึ้นนั่นหมายความว่าความถี่ของมนุษย์ก็ต้องสูงขึ้นนี่คือความหมายของการยกระดับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า ascension ค่ะ So you can imagine when for so many thousand years our frequency was around 8 hertz, this is just around the sleep. We're barely awake. We are barely awake around this 8 hertz is drowsiness, also first stage of sleep. So humanity with this frequency of about 8 hertz is just about to sleep. ทุกคนมันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากเลยทุกคนแชร์ครูเก๋เยอะๆนะคือก่อนหน้านี้เนี่ยความถี่ชูมานมันจะอยู่ที่ประมาณ8เฮิร์ตซ์ใช่ไหมมนุษย์เราก็เลยอยู่ที่ประมาณ8เฮิร์ตซ์แล้ว8เฮิร์ตซ์ที่มันเป็นความถี่ของอะไรทุกคนมันเหมือนเป็นความถี่ของเทต้าใช่ไหมคือกึ่งหลับกึ่งตื่นเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาตลอดเวลาเนี่ยทุกคนที่ผ่านมาตลอดเวลาเนี่ยมันจึงมีคำพูดว่าเมื่อไหร่มนุษย์จะตื่นคือที่ผ่านมาตลอดเวลาเนี่ยทุกคนเพราะเราอยู่ที่8เฮิร์ตซ์เราจึงกึ่งหลับกึ่งตื่นมาตลอดมนุษย์เราสลึมสลือมาตลอดเพราะความถี่ของเรามันเพราะความถี่โลกมันอยู่ที่8เฮิร์ตซ์คือมันสลึมสลือมาตลอดมันยังไม่ awake ไงนี่คือความหมายที่แท้จริงของการตื่นรู้เลยทุกคน This is why people live in habits and so easy to manipulate and brainwash. เพราะฉะนั้นเป็นยังไงคะเมื่อเราอยู่ในความถี่ที่8เฮิร์ตซ์เราแบบว่าสลึมสลือมาตลอดใช่ไหมเราจึงถูกล้างสมองจาก
โปรแกรมต่างๆและคนนั้นคนนี้ที่มาพูดให้เราฟังได้ง่ายมาก So now it's time to wake up because the frequency of the planet is rising. So there are methods how you can raise your frequency into a higher consciousness. นะคะแล้วมันก็มีวิธีนะมันก็มีวิธีที่จะทำให้เรายกเริ่มตื่นได้นะคะทุกคนNow that you can raise your frequency of the consciousness, you at the same time lower the frequency of your body. ก็คือในขณะที่เราสามารถยกระดับ frequency ของเราได้นะคะหรือความถี่เราก็สามารถทำให้ความถี่ของเราเนี่ยต่ำลงได้เหมือนกันไลฟ์นี้ตื่นเต้นและตื่นเลยนะคะครูหนิง So this is what is called meditation, and this is a sitting meditation. There's one method that you lower the frequency, you kind of take your consciousness out of your body and you project or you go with visualization or whatever into other realms of consciousness. การทำให้ความถี่ต่ำลงนะหนึ่งในการทำให้ความถี่ต่ำลงคือการทำสมาธิค่ะเมื่อเราทำ meditation หรือเราทำสมาธินะคะความถี่ของเราจะต่ำลงเราจะอยู่ในอีกระดับหนึ่งของ consciousness หรือระดับการตระหนักรู้อีกคลื่นหนึ่งนะทุกคนแชร์ออกไปเยอะๆนะคะแชร์ออกไปไลฟ์เนี้ยขอเรียนแบบที่เขาพูดได้ไหมแพงมากอะไลฟ์นี้แพงจนไม่รู้จะแพงยังไงและนี่คือความหมายที่แท้จริงของการตื่นของมนุษย์นะคะ So this is one method, but there is also a method that we raise all the frequency. And this is, for example, when somebody is doing sport really intense, the whole frequency of the body goes up, but at the same time also the consciousness, the alertness. แล้วก็การทำให้ความถี่สูงขึ้นนะคะคือตรงนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนาะหญิงชาตยานะคะเราต้องค่อยๆศึกษาไปคนเที่ยวเวกก็ความถี่สูงขึ้นไงความถี่สูงขึ้นก็เวกนะคะก็เหมือนกับว่าการทำให้ความถี่สูงขึ้นก็อย่างเช่นคนที่เล่นสปอร์ตคนที่ออกกำลังกายอ่ะความถี่เขาก็จะสูงนะคะความถี่เขาจะสูงแต่ในขณะเดียวกันมันเป็นความถี่ที่ alert ด้วยมันสูงแล้วมันแบบมัน alert อ่ะทุกคนมันไฮเปอร์หรือมันเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คืออีกการเปลี่ยนอันนี้ตอนนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนความถี่ไปมาเนาะการเปลี่ยนความถี่ไปมาเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถทำได้โดยวิธีต่างๆนะคะ So it is often that some professional sports people they have very spiritual experiences when they กีฬาทุกคนใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายหรือว่าการใช้ร่างกายหรืออะไรก็ตามแต่ที่เขาอยู่ในระดับครูบาอาจารย์หรือแบบเป็นโค้ชแล้วก็อินเทอร์เน็ตคัมแบ็กแล้วนะคะอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีเนาะทุกคนตอนนี้กลับมาแล้วหรือยังคะก็คือว่าเมื่อกี้ครูเก็บพูดต่อไว้พูดถึงเพราะฉะนั้นนะคะเราจะได้เห็นว่าครูบาอาจารย์หลายๆคนอย่างเช่นคนที่เป็นโค้ชดังๆเนาะพวกเนี้ยเขาจะมีอะไรบางอย่างนะคะที่ลึกซึ้งทางด้านจิตวิญญาณด้วยนะคะเราจะมีอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งทางด้านจิตวิญญาณด้วยนะคะเพราะว่าเขาชิฟความถี่เขาบ่อยๆอ่ะเขาชิฟถี่เขาบ่อยๆนะพอเขาชิฟความถี่เขาบ่อยๆเนี่ยแต่ว่าเขาจึงเข้าถึงสภาวะทางจิตวิญญาณที่สูงอย่างหนึ่งได้มากกว่าเรานะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ได้เป็นความถี่ที่สูงแบบ high alert ด้วยนะคะ So in this process when the whole planet is moving into that higher frequency then it's also hard on our bodies. You know, when these energy peaks are coming in, there is a strong burst of energy coming also into our body. So it needs to have a relaxation period afterwards.
like the sport, you know, when you go very fast, after that you need a break. ทุกคนคะเพราะฉะนั้นในตอนนี้นะคะเพราะว่าความถี่ชูมานเนี่ยนะคะหรือว่าใครที่ตามดูรูปด้วยนะคะที่เราโชว์เนี่ยนะคะเราจะเห็นว่ามันลงมารุนแรงมากเลยก็คือเหมือนกับว่าคือเปรียบเทียบกับโค้ชทางด้านกีฬาใช่ไหมคือพอความถี่สูงมากมันก็ high alert ด้วยพอ high alert เยอะๆมันก็เป็นไงคะทุกคนเหนื่อยใช่ไหมเหนื่อยนะเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นมากที่ว่าเมื่อเรายกหรือชิฟความถี่ของเราเนี่ยมันก็จะเหนื่อยด้วยนะคะมันก็จะเหนื่อยด้วยเนาะแล้วก็เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จำเป็นที่จะต้องมีการรีแลกซ์หรือผ่อนคลายด้วยเนาะมีการรีแลกซ์หรือผ่อนคลายด้วยนะคะ so may talk a little bit about when we practice laughter.Yeah. But just let me finish first, and then you can talk about that later. So when we have now an energy burst, what you can see when you follow a little bit the Schumann resonance, then we have a break in between. You will experience that in this break you are more tired, and also you need more liquid because the liquid is like detoxing your body. You need to drink more water to help your body, and I mean water, not anything else. It's really pure water that you flush out your body from the stress that is not from running or whatever, but the stress from the energy burst that's coming into your physical body also. โอเคทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเมื่อความถี่เนี่ยหรือว่าแสง burst energy เนี่ยพลังงานมันถล่มลงมายังโลกเยอะในตอนนี้เนี่ยนะคะแต่ว่ามันก็จะมีช่วงเบรกให้เราด้วยใช่ไหมทุกคนเริ่มเก็ตหรือยังคะว่าทำไมความถี่ชูมาน resonance เนี่ยถึงขึ้นลงในแต่ละวันทำไมมันไม่ถล่มมาตลอดเพราะถ้าเกิดมันถล่มมาตลอดเป็นไงคะก็เหมือนคนที่ออกกำลังกายแล้วก็ความถี่สูงแต่ high alert ตลอดเวลาใช่ไหมคะมันอยู่ไม่ได้มันจำเป็นจะต้องมี relax ด้วยนะคะแล้วก็ในช่วงที่ relax เนี่ยนะคะถามว่าเราจะรู้สึกเหนื่อยไหมทุกคนรู้สึกเหนื่อยไหมคะในตอนนี้แน่นอนนะคะเพราะว่าความถี่หรือว่า energy ที่มันถล่มลงมาในตอนนี้เนี่ยนะคะเราจะรู้สึกเหนื่อยนะคะเหมือนมันจะคล้ายๆกับเราไปออกกำลังเยอะๆค่ะทุกคนเราจะเหนื่อยนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงที่เราได้พักผ่อนenergy แต่แบบที่มันถล่มลงมาความถี่สูงที่มันถล่มลงมาเนี่ยมันถอนกลับคืนใช่ไหมมันเป็นเวลาที่เราจะได้หายใจหายคอนะคะมันเป็นเวลาที่เราจะได้พักผ่อนโดยในช่วงเวลานี้นะทุกคนเปรียบเทียบกับการออกกำลังกายเลยนะในเวลาที่เราพักผ่อนหรือเสร็จการออกกำลังกายใช่ไหมคะเราจะเหนื่อยสิ่งที่ร่างกายของเราต้องการคืออะไรคะน้ำหรือของเหลวเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้เนี่ยทุกคนจำเป็นมากนะทุกคนตอนนี้ทุกคนเป็นนักกีฬาของโลกนะทุกคนเป็นนักกีฬาของโลกนะคะน้ำจำเป็นมากสำหรับทุกคนในตอนนี้นะเปรียบเทียบกับว่าเราออกกำลังเหนื่อยนะเราต้องการน้ำเพื่อไม่ให้ร่างกายของเราแห้งและจะทำให้เราสามารถฟื้นคืนกำลังวังชาขึ้นมาได้น้ำและการพักผ่อนนะสำคัญมากๆในตอนนี้นะคะ So you also have to be very careful with the food, like all the poisons that is in the food, especially the ready-made food. So make sure you eat fresh food, you drink a lot of water, and you eat less because you don't need less. Food is supposed to give you energy, but once we receive more energy from the cosmos, we need less physical food, what makes us more alert, more light. ทุกคนคะอาหารก็สำคัญนะคะอาหารก็สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอาหารก็ไม่ควรจะเป็นอาหารสำเร็จรูปหรือปรุงสำเร็จนะคะเราต้องการอาหารที่ทำให้ร่างกายของเราได้พักผ่อนและผ่อนคลายไม่ใช่อาหารที่จะมาบอกปลุกให้เราบอกว่าปลุกร่างกายขึ้นนะคะทุกคนนะทุกคนต้องสนใจในเรื่องตอนนี้มีอะไรคะน้ำการพักผ่อนแล้วก็อาหารที่จะทำให้เรารีแลกซ์ลงมานะคะ Now imagine that with this
process that we are moving forward within about 10 years. It should be around 10, 12 years from now on till we are completely in that higher frequency. So we are moving up to 30, 40 hertz, and this is like we going through the beta consciousness, and then the above 40 actually really starts the gamma, what Kay is working with. That is the high alertness, and this is a complete different consciousness. โอเคทุกคนคะก็คือว่าตอนนี้เนี่ยพอความถี่มันถล่มลงมามากๆเนาะตอนนี้ทุกคนความถี่ชูมาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะขึ้นสูงกว่า40เฮิร์ตซ์นะคะ30หรือ40เฮิร์ตซ์ซึ่ง30หรือ40เฮิร์ตซ์เนี่ยมันจะไปตกอยู่ที่เบต้าทุกคนนึกออกไหมเบต้าเนี่ยเป็นความถี่ที่เหนื่อยเป็นความถี่ที่เหนื่อยนะคะทุกคนเห็นภาพชัดหรือยังนะตอนนี้ทุกคนเห็นภาพชัดหรือยังคะแต่พอมันเลยเบต้าขึ้นไปเนี่ยมันจะกลายเป็นแกมมานะคะมันจะกลายเป็นแกมมาซึ่งมันเป็นอีกระดับหนึ่งของการตระหนักรู้หรือสติสัมปชัญญะของมนุษย์ซึ่งในเรื่องของแกมมาเนี่ยครูเก๋กำลังศึกษาอยู่ในการสร้างออกมาเป็นGamma Body Exercise เพื่อให้สอดคล้องกับความถี่ของโลกที่สูงขึ้นปรี๊ดในตอนนี้ค่ะ So you have to imagine again, once you go higher, you will completely change your food habits. You will completely change your habits on all levels. And our body that is in the moment based on a carbon is moving into a crystalline base. So everything in our physical body will change too. ทุกคนน่าสนใจมากเลยนะคะแล้วยิ่งความถี่ของโลกสูงขึ้นนะคะความถี่ของมนุษย์ก็จะต้องเปลี่ยนแปลงตามนั้นเนี่ยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่อาหารก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะและครูบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นยุคที่คือตอนนี้ในร่างกายของเราเนี่ยเป็นคาร์บอนนะทุกคนร่างกายของเราเป็นคาร์บอนนะคะแต่ว่าในยุคที่ความถี่จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยซึ่งจากนี้เนี่ยจะใช้เวลาอีกประมาณ 10-12 ปีไปข้างหน้าเนี่ยนะคะเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์แบบเนี่ยนะกระดูกหรือว่าในร่างกายหรือองค์ประกอบของมนุษย์ทุกคนเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงจากคาร์บอนไปเป็นคริสตัลเบสทุกคนร่างกายของเราจะเปลี่ยนเป็นคริสตัลเบสนะคะ Now just see how intense these whole years are going to be. And those people who are not lifting up, they will leave the planet. They will move somewhere else. So there are two different timelines for the people that are ascending with the planet and those who are leaving. They are going to have similar 3D experience as we had the last couple thousand years for another round of around 26,000 years. Yeah ทุกคนคะเพราะฉะนั้นนะคะในตอนนี้เนี่ยนะคะโลกมนุษย์จะเปลี่ยนแปลงไปอีกมากเลยสำหรับคนที่รู้จักและเข้าใจการตื่นเหมือนที่ครูแคทรีนามาพูดให้กับเราฟังในตอนนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับว่าอยู่ในอีกมิติหรืออยู่ในอีกไทม์ไลน์หนึ่งนะคะซึ่งจะสามารถใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับความถี่โลกได้อย่างสบายแต่ในขณะเดียวกันคนที่ยังไม่ยอมเข้าใจในเรื่องนี้นะคะยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมที่ความถี่ยังไม่เปลี่ยนในตอนนี้เนี่ยเขาก็จะไม่สบายเขาจะไม่สบายนะอันนี้ที่ถามมาเรื่องนอนไม่หลับร่างกายไม่ผ่อนคลายใช่ค่ะพี่ปุ้ยนะคะคนส่วนใหญ่นอนไม่หลับร่างกายไม่ผ่อนคลายเพราะปรับความถี่ตัวเองไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ยก็จะใช้ชีวิตอยู่ได้อาจจะเจ็บป่วยนะอาจจะเจ็บป่วยล้มตายหายไปจากโลกนี้หรือใช้ชีวิตอย่างครูพูดถึงมิติที่3กับมิติที่5อย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นอีกมันจะเหมือนกับใช้คืออยู่ด้วยกันใช่ไหมอยู่ในโลกเดียวกันแต่ใช้ชีวิตคนละไทม์ไลน์คนละช่วงเวลาหรือมีการมองอย่างที่ครูพูดsame as like a different frequency so what is about the difference of what we see what we hear right Yes อย่างที่ครูพูดในตอนต้นนะเมื่อความถี่ของเราเนี่ยในระดับหนึ่งใช่ไหมทุกคนความถี่ระดับหนึ่งจะได้ยินและมองเห็นภาพอย่างหนึ่ง
ทุกคนเก็ตไหมฮะแต่ในความถี่อีกระดับหนึ่งคนก็จะมองเห็นภาพและได้ยินอีกอย่างหนึ่งนี่คือในตอนนี้เนี่ยโลกที่กำลังจะขยับไปเนี่ยจะมีคนสองกลุ่มแล้วนะถึงแม้เราจะอยู่บ้านเดียวกันนะถึงแม้เราจะเดินไปด้วยกันแต่สมมุติว่าครูเก๋มีความถี่หนึ่งคุณเดินกับครูเก๋เนี่ยคุณมีอีกความถี่หนึ่งครูเก๋จะได้ยินและเห็นภาพที่ไม่เหมือนคุณเพราะความถี่ของเราต่างกันทุกคนเป็นอะไรที่แบบเก็ตไหมพออธิบายอย่างนี้มันเก็ตเลยเนาะมันเข้าใจเลยว่าอ๋อไอ้ที่มันต่างกันยังไงวะเพิ่งก็ออกวันนี้เลยใช่ไหมทุกคนใครอ๋อเขียนมาด้วยใครอ๋อเหมือนครูเก๋เขียนมาSo we are finishing a 26,000-year cycle. Now you have to decide if you want to waste your time with material stuff, with making lots of money or whatever, or if you want to really go the path of the soul to move on in a higher dimension. Those who are fixated on material things, they will stay here in the third dimension and another planet, whatever, I don't know. But they come not forward. We have to let go of our material desires. We are in contact with higher beings in the moment, and we receive everything what we need. It comes to us. You don't need to seek to, when you are ready for the teacher will be there. Yeah, okay. โอเคแปลประโยคสุดท้ายก่อนครูพูดยาวมากดิฉันจำไม่ได้เมื่อเราต้องการครูที่ถูกต้องก็จะอยู่ตรงนั้นตรงนี้เพื่อเรานะคะทีนี้เนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราละนะว่าเราจะเลือกอยู่ที่มิติไหนหรือเราเลือกที่จะมองเห็นและได้ยินอะไรนะคะและสิ่งที่ครูเน้นมาตลอดก็คือว่าโลกของวัตถุนิยมมันก็คืออยู่อีกความถี่หนึ่งนะตอนนี้เนี่ยครูไม่อยากให้พวกเราเนี่ยไปติดอยู่กับการแสวงหาวัตถุหรือเงินหรือความร่ำรวยหรืออะไรก็ตามแต่ที่โค้ชในเมืองไทยหลายแหล่เนี่ยพยายามป้อนโปรแกรมให้คุณแล้วคุณเห็นหรือยังว่าทำไมเราจึงถูกป้อนโปรแกรมจากคนเหล่านั้นได้ง่ายมากเพราะเราสลือมาตลอดอยู่ที่8 เฮิร์ตซ์เนี่ยเราสลือมาตลอดอยู่ที่8 เฮิร์ตซ์พอเขาบอกเลยเราก็เชื่อใช่ไหมแต่ตอนนี้เนี่ยเราจะต้องยกระดับความถี่ตัวเองขึ้นตามความถี่โลกนะคะแล้วเราจึงจะตามหาหรือว่าได้ค้นพบและมีความสุขกับจิตวิญญาณของเราที่แท้จริงนะเราจะมีการมองเห็นและก็การรับรู้ที่แตกต่างออกไปจากโลกเงินและวัตถุนิยมหรือการแสวงหาแล้วนะคะจะเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วนะคะก็อยู่ที่คุณว่าคุณจะเลือกอยู่ที่ความถี่ไหนถ้าคุณยังเลือกอยู่ที่ความถี่ต่ำเหมือนเดิมคุณก็จะสลือแล้วใครพูดอะไรคุณก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็เหมือนกับที่เขาจูงไปตลอดนะฮะและเราก็อาจจะมองเห็นโลกที่ต่างกันหรือว่าคุณอาจจะต้องตายไปจากโลกนี้ก่อนถ้าทั้งโลกสามารถยกระดับได้แต่คุณไม่สามารถยกได้คุณก็ต้องจากโลกนี้ไปเพื่อไปอยู่ที่ดาวอื่นที่มีความถี่สอดคล้องกับจิตวิญญาณของคุณเก็ตไหมอ๋อแม้ใครอ๋อเขียนมาBecause everything what is material you cannot take with you the long term anyway. And once we are moving in an advanced society, we don't need money. We don't need all that kind of stuff anymore that is so important for us now. This has something to do with our lower consciousness level close to the sleep that we think this is security, that this is safety or whatever, but it's not. At the end, we're going to die anyway, and we cannot take anything with us. เราบอกว่าอย่าไปติดกับโลกกับเงินหรือวัตถุนิยมมากนะทุกคนเพราะว่าในที่สุดแล้วทุกคนก็ต้องตายไปไม่สามารถเอาอะไรไปได้เลยและมันเป็นอีกมิติหนึ่งของการใช้ชีวิตอยู่นะคะซึ่งมันจะไม่ใช่ในสิ่งที่โลกนี้กำลังขยับไปแล้วนะคะทุกคนไม่ต้อง
ต้องกังวลนะไม่ต้องกังวลว่าฉันจะไม่มีเงินว่าฉันจะไม่มีอันนั้นอันนี้นะคะทุกคนจะได้รับในสิ่งที่ทุกคนสมควรจะได้รับนะคะในโลกที่เรากำลังชิฟต์ความถี่ขึ้นในตอนนี้นะคะซึ่งไม่ใช่โลกของเงินและวัตถุนิยมอีกต่อไปแต่ถ้าคุณยังติดอยู่กับตรงนั้นเราก็อาจจะใช้ชีวิตคนละความถี่กันเห็นภาพได้ยินเสียงไม่เหมือนกันนะ It is like a miracle. Once you let go, you receive everything. And the physical body is just the clothes we are in. We are not taking a physical body with us. Our body will be transformed into a much finer form. ก็เดี๋ยวกันนะ again please Our body will be transformed in a finer form. We are not taking the same body as we have now in this heaviness into a higher frequency. ว้าว อันนี้ก็น่าตื่นเต้นมากเลยทุกคนก็คือว่าในความถี่ที่มันสูงขึ้นเนี่ยร่างกายของเราทุกคนก็จะมีการ transform ไปด้วยนะคะร่างของเราทุกคนจะมีการปฏิรูปแล้วก็เปลี่ยนแปลงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นร่างที่เราอยู่ในตอนนี้เนี่ยครูเกมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปได้ยังไงนะ The aging process that is happening now is not natural for us in a higher frequency because we eat a lot of poisonous food and we have a brainwash that at a certain age you get old, all that kind of stuff that will be gone and you don't have an age in this sense anymore as we know now. ทุกคนคะอาหารนะอาหารที่ถูกปรุงสำเร็จมาหรือว่าโอ้โหเต็มไปด้วยสารพิษอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ไม่ใช่อาหารที่เหมาะสมแล้วสำหรับความถี่ในโลกปัจจุบันนี้นะคะร่างกายของเราหรือการใช้ชีวิตหลายๆอย่างของเราที่เคยผ่านมาเนี่ยนะคะหรือว่าการถูกโปรแกรมการถูกล้างสมองการที่คนนั้นคนนี้บอกเราว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะมันก็จะไม่เป็นอย่างนั้นอีกต่อไปในเลเวลของความถี่ที่ถูกยกขึ้นมาในตอนนี้นะเดี๋ยวสำหรับคำถามทุกคนนะเดี๋ยวครูเกศจะย้อนกลับไปตอบทีละคนนะตอนนี้ครูพูดไปเสร็จก่อนเนาะใครจะถามก็เขียนทิ้งไว้เลยนะคะ It's same as I said last time in the matrix topic. We have a program where we function and this matrix program that we function is just very close to sleep.Now we move on and when we awake everything is changing ทุกคนคะทุกคนย้อนกลับไปดูไลฟ์2ไลฟ์ก่อนหน้านี้นะคะที่เราพูดเรื่อง The Matrix เอาไว้นะคะเราพูดถึงเรื่อง The Matrix เอาไว้คือการสร้าง reality หรือว่าสร้างความเป็นจริงในชีวิตของเรานะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้ทุกคนก่อนหน้านี้ทุกคนสร้างฟังก์ชันในระบบ Matrix ของเราด้วยเป็นความถี่ที่สลืมสลือถูกไหมฮะสลือความถี่ที่สลืมสลือ8 เฮิร์ตซ์ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนเราจะสามารถสร้าง reality หรือว่าความเป็นจริงในชีวิตของเราบนระบบ The Matrix อีกระดับหนึ่งแล้วนะถ้าสำหรับคนที่ตื่นได้นะหรือว่าปรับความถี่ได้เนี่ยเราก็จะสามารถสร้าง reality หรือความเป็นจริงในชีวิตของเราแบบตื่นเต็มที่ใช่ไหมทุกคนมันเข้มแข็งมากกว่าหรือเปล่าถูกไหมYeah, so now you can talk a little bit about the laughter if you like. That's more or less what I have to say.Oh, I forgot. โอเคบอกว่าตัวอยากจะพูดเรื่องหัวเราะแบบลืมไปแล้วเนี่ยโอเคตอนนี้เดี๋ยวนึกออกแล้วค่อยมาพูดนะ so is it so we have many questions yeah okay so let's see now what question we can answer otherwise we make an answer session next time whatever comes up ตอนนี้นะคะเรามีคำถามมากมายนะที่เขียนมานะวันนี้มีคนเข้ามาดูเยอะกว่าทุกวันแล้วครูเก่งอยากให้มันเยอะขึ้นทุกคนถ้าใคร very good กูบอกถ้าใครรู้สึกว่าไลฟ์นี้ของเราเนี่ยมันดีสุดๆเลยทุกคนแชร์ไปมากที่สุดนะคะ How can you learn if you have no questions โอเคครูบอกว่าให้ถามมาเยอะๆครูบอกว่าเราจะเรียนรู้ได้อย่างไรถ้าเราไม่มีคำถามเลยทุกคนให้ทุกคนถามโอเคตอนนี้จะตอบคำถามเลยนะฮะตอนนี้จะตอบคำถามตอนเราเขาพิษกระต่ายป่านะคะตอนเราหลับแล้วสะดุ้งตื่นเหมือนเราตกจากที่สูงเกี่ยวกับคลื่นสมองไหมคะครูใช่ค่ะนี่ตอบแทนเลยนะคะนี่เราพูดไปแล้วเนาะ
โอเคเขียนมาเลยนะคะคำถามที่คุณเก๋กำลังหรือ how can we expand our frequency เมื่อกี้เราบอกไปแล้วเนาะ No, you พี่ can หนิง answer that yourself. เคยได้ยินเกี่ยวกับระดับมีมไหมคะเราเข้าใจได้ในระดับเราระดับสูงกว่าเราอาจจะไม่เข้าใจใช่อันนี้ก็เมื่อกี้อธิบายไปแล้วเนาะพี่หนิงเข้าใจแล้วเนาะแล้วหากเดิมเป็นความถี่ต่ำที่8สลึมสลือกึ่งหลับกึ่งตื่นแต่เหตุใดก็มีคนที่ awake เช่นเกจิครูบาอาจารย์ค่ะโอเค so if for the frequency of the 8 hertz that people just like Just keep just barely awake. yeah barely awake เหมือนใช่ไหมคะคือก่อนหน้านี้ทุกคนสลึมสลือหมดนะ but why we have somebody that has been awakened Yeah, because they did some work. เพราะว่าเขาทำงานกับตัวเองไงหญิงชาตยาถามว่าแล้วหากเดินเป็นความถี่ต่ำที่8สลึมสลือกึ่งหลับกึ่งตื่นแต่เหตุใดก็มีคนที่awakeเช่นเกจิครูบาอาจารย์เพราะคนเหล่านี้ทำงานกับตัวเองค่ะ It needs some effort to go there, you know, in a low frequency with meditation or whatever you want to do. But then you can raise the frequency, then you have suddenly certain knowledge that others don't have. การที่จะ shift เนี่ย awake นะเหมือนที่คำถามที่หญิงถามมาเนี่ยนะคะการที่คนที่เขาตื่นได้อย่างเกจิครูบาอาจารย์เนี่ยเขาต้องใช้ความพยายามสูงมากเลยนะคะเขาใช้ความพยายามสูงมากใช้ความพยายามอดทนสูงมากนะคะโดยวิธีต่างๆเนาะอย่างเช่นอาจจะเป็นการสมาธิหรืออะไรก็ตามแต่จนกระทั่งเขาสามารถตื่นได้นะเขาสามารถตื่นได้นะคะ นี่คือการทำงานกับตัวเองเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในกลุ่มของครูเก๋เนี่ยนะคะใครที่อยู่ในกลุ่มของครูเก๋จะเน้นว่าการทำงานกับตัวเองและคุณต้องพยายามคุณต้องพยายามคุณต้อง put effort คุณต้องพยายามทำงานกับตัวเองนั่นเป็นวิธีเดียวที่คุณจะ awake หรือตื่นได้คุณมาฟังครูเก๋กับครูเคบีพูดแค่นี้แล้วคุณคิดว่าคุณจะตื่นNo way ถ้าคุณไม่ทำงานกับตัวเอง There's also some people who come into the planet with a higher consciousness to be a teacher, to help. แล้วก็มันจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะทุกคนมันจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่เขามายังโลกนี้ด้วยสัมปชัญญะหรือว่าconsciousness ที่สูงกว่าคนทั่วไปอยู่แล้วนะมันจะมีคนที่มาเพื่อมาช่วยหรือว่ามาแบบสูงอยู่แล้วอันนี้เก็ทกันเนาะThey have in previous lives already worked on the consciousness level and are ready to be teachers now. เพราะว่าไงคะทุกคนเราอาจจะมีชาติก่อนๆแล้วนะคะเหมือนกับเราพระพุทธเจ้าอย่างนี้ใช่ไหมทำงานมาแล้วในชาติก่อนมีการยกความถี่ของตัวเองมาแล้วเรื่อยๆในชาติก่อนนะคะเพราะฉะนั้นพอมาในชาตินี้เนี่ยในโลกนี้เนี่ยคนเหล่านี้จึงสามารถทำงานต่อกับตัวเองหรือว่ายกระดับความถี่ของตัวเองได้โอเคความถี่ของโลกที่สูงขึ้นส่งผลต่อการนอนหลับไหมคะครูโอนะคะis a high frequency affects our sleeping Yes, that's usually the time you cannot sleep. When the energies are very high frequency, sometimes I get up at 12 o'clock, I read again for 2 hours because I just cannot sleep. And when things like that happen, you know you're in a high energy phase, it's bang coming in. And then the next day or whatever, and you just feel like absolutely wasted. Then we are moving back in a relaxed phase when you need sleep. ใช่ค่ะครูโอเพราะว่าใน high frequency เนี่ยเหมือนที่เราพูดเนาะเราจะรู้สึกเหนื่อยนะคะเราจะรู้สึกเหนื่อยเพราะว่ามันก็เหมือนเราไปออกกำลังเยอะๆใช่ไหมเราก็จะเหนื่อยเราก็จะนอนไม่หลับนะคะเกี่ยวกับนอนไม่หลับนะคะโดยเฉพาะคนที่ sensitive ต่อความถี่มากๆเนี่ยนะคะแล้วก็พอเรานอนไม่หลับในเวลากลางคืนเนี่ยอีกวันนึงเราจึงเหนื่อยเราจึงเหนื่อยนะคะแต่มันเป็นเวลาที่ความถี่เราได้พักเพราะฉะนั้นเราควรจะทำอะไรคะเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะต้องทำอะไรบ้างนะคะ Don't take any medication to sleep. This is absolutely the worst you can do to yourself in this energy frequency shift. อย่ากินยานอนหลับทุกคนใครที่นอนไม่หลับ
ในช่วงนี้นะคะใครที่นอนไม่หลับในช่วงนี้คุณต้องเข้าใจว่าเป็นเพราะความถี่โลกมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็สูงแล้วก็ถล่มลงมานะคะถ้าคุณพยายามที่จะหลับโดยการใช้ยานอนหลับนั่นคือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่คุณทำกับตัวคุณเองนะคะ What you can do is meditate in this time or do some kind of other practice that you're doing, but don't take any medicine because if you chemically put your body down in a more unconscious level, you interrupt the whole process. ทุกคนคะก็คือว่าแล้วจะทำยังไงใช่ไหมคะถ้าไม่กินยานอนหลับแต่ว่านั่งสมาธิไหมนะคะหรือทำอะไรให้ตัวเองรีแลกซ์ไหมนะคะเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณกินยานอนหลับเข้าไปเนี่ยคุณไปหยุดขบวนการตื่นหรือว่าขบวนการยกความถี่ของตัวคุณเองด้วยนะคะ so is it enough if we just surrender Yes. yes คุณแคท That's it. คุณแคท Exactly. ถามว่าแค่เชื่อ surrender พอใช่ไหมคะพออะ surrender Yes. Okay. That's surrender it. I that's give it up. ยก You เลิ know, ก I give up. I give it up. นะคะ surrender คืออะไรคะไม่ใช่ว่ายอมแพ้แล้วก็ยกเลิกที่จะไม่ทำอะไรทุกอย่างคุณเข้าใจผิดนะเวลามีคนบอกว่าคุณยอมยกธงขาวยอมแพ้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ทำอะไรแล้วคุณถอยหลังกลับนะคะการ surrender หมายความว่าโอเคฉันยกให้จักรวาลเป็นไปหรืออะไรเป็นไปก็ตามแต่นะคะโดยที่ฉันไม่ต่อต้านไม่ฝืนนะไม่ต่อต้านไม่ฝืนใช่ไหมคะ give up กับ surrender ไม่เหมือนกันนะคะถ้าคุณ give up นั่นแสดงว่าคุณยกเลิกความพยายามคุณ give up คุณพ่ายแพ้ต่อทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือคุณ give up แล้วถ้าคุณ surrender ก็คือโอเคให้จักรวาลเป็นไป Maybe you can อะไรอย่างเงี้ย use this kind of little mantra or something. I surrender or I give up. It means I give the rule to the higher self, to the highest aspect of self, or to my divine guidance, and ask you to guide me, to help me, whatever you need in that moment. โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ถ้าเกิดจะใช้บอกว่า give up ใช่ไหมคะ give up ก็คือ give up ที่จะฝืนหรือต่อต้านตัวเองแต่ไม่ได้แบบ give up ที่ฉันจะไม่ทำอะไรแล้วอะไรอย่างนี้แบบล้มเลิกความพยายามที่จะยกระดับอะไรของเรานะคะแต่ว่าเรา surrender เนาะเรา give up การต่อสู้หรืออีโก้ของเราหรืออะไรก็ตามแต่ใช่ไหมคะแล้วก็ให้ divine หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ตามแต่แล้วแต่เราจะเรียกนะแล้วแต่เราจะเรียกนะจะเป็นแบบพระเจ้าจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ตามนะเราก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำพูดอะไรแทนเนาะก็คือสิ่งนั้นเนี่ยที่เป็น divine being เนี่ยนะคะก็ให้นำทางเราเองนะคะให้นำทางเราเอง why some people get a good sleep to say I always have a good sleep I never like I couldn't sleep no I just get a deep sleep every night คุณแคทบอกว่าทำไมเรานอนหลับได้ตลอดเลยไม่เคยนอนไม่หลับ The more sensitive you are, the more you feel the difference. So if you work a hard day and you are just tired and you just sleep, that's okay too. You're just not so sensitive to energies. ค่ะคุณแคทก็คือถ้าเกิดเรานอนหลับง่ายมากเนี่ยแสดงว่าเราไม่ได้เป็นคนที่เซนซิทีฟกับ energy มากนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยถ้าคนไหนที่เซนซิทีฟกับ energy มากเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกแล้วก็นอนไม่หลับกับตรงนี้มากนะคะถ้าคุณนอนหลับง่ายมากก็แสดงว่าคุณไม่ได้เซนซิทีฟกับ energy มากนะแต่อย่างคุณเก๋เนี่ยนอนเซนซิทีฟกับ energyง่ายมากเลยนะคะครูแคทรีนาเนี่ยเราจะมีปัญหาเรื่องการนอนในช่วงนี้นะคะ Wait a second. Do you remember also with the orgone? We had some people who had very strong reaction, and some people said they don't feel anything. That's the same story. โอเคก็เหมือนกับว่าคนที่ใช้ออกก้อนนะคะคนที่ใช้ออกก้อนนะคะเหมือนเป็นเรื่องราวเดียวกันนะคะบางคนเนี่ยโอ้โหใช้ออกก้อนแล้วบอกครูเกหนูใช้ออกก้อนแล้วอย่างนั้นอย่างนี้นะเพราะคุณเซนซิทีฟกับ energy คุณจึงรู้สึกได้มากในการใช้ออกก้อนนะคะแต่ในขณะเดียวกันบางคนก็บอกว่าครูเกหนูใช้ออกก้อนแล้วหนูไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยเพราะคุณไม่ได้เป็นคนที่เซนซิทีฟกับ energy นั่นเองนะคะนี่คือคำตอบเดียวกันพี่นิ้งถามว่าถ้าความถี่เราเข้ากับดาวดวงอื่น มนุษย์ต่างดาวมีกี่แบบ
อ่านของเขาเป็นแบบไหนคะ so another question is that if our frequency is matched with the other planets how many types of the alien and how's their food We have a couple more hours for that. I cannot answer this in 2 words, but definitely if your frequency get higher, you will be closer to people or beings from other planets who have a much higher frequency than we do. โอเคนะคะพี่นิ้งสำหรับคำถามเมื่อกี้นะคะก็คือว่าเราคงไม่สามารถตอบคำถามของพี่นิ้งได้ภายใน 2-3 คำในไลฟ์นี้นะคะแต่แน่นอนว่าหากเรามีความถี่ที่สูงขึ้นเราย่อม connect หรือติดต่อหรือมีสัมพันธ์หรือรับรู้อะไรบางอย่างกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกหรือมนุษย์ต่างดาวที่มีความถี่สูงกว่าเช่นกันนะคะอันนี้ก็โอเคได้คำตอบไหมคะพี่นิ้งโอเคอันนี้คือคำตอบของทุกคำถามแล้วก็การตื่นรู้ที่แท้จริงนะคะว่าตกลงมันคืออะไรกันแน่การตื่นรู้ที่แท้จริงไม่ใช่การที่คุณไปฟังโค้ชร่ำรวยสำเร็จในเมืองไทยมาบอกคุณว่าคุณต้องตื่นรู้แล้วคุณจะร่ำรวยอะไรต่างๆนานานะคะตอนนี้ทุกคนได้คำตอบที่ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ What are some indicators of a high frequency people? That's difficult or not difficult at all. Okay. High frequency people are people who have a lot of knowledge, but at the same time are very much in their heart. People like that, they would not hurt others. They eat healthy. They have a healthy life rhythm. Okay, so high frequency people นะคะจะรู้ได้ยังไงว่าใครมีความถี่ที่สูงแล้วนะคะคำถามจากคุณแคทนะคะครูตอบว่าคุณจะรู้ว่าคนไหนมี high frequency หรือความถี่ที่สูงจาก knowledge หรือความรู้ของเขาซึ่งความรู้ของเขาจะไม่ใช่แค่ความรู้แต่เป็นการทำงานระดับหัวใจด้วยนะคะและอาหารที่เขากินรวมทั้งไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเขาทั้งหมดจะแตกต่างกับคนอื่นๆนะคะ Are peak stage and beautiful state the same? Are the peak state and beautiful state the same? Peak state, a peak Okay. like the peak of a mountain. Or I understand this, the brainwash from the coach, the normal coach that talk with you about the success. I understand you. The physical You will success. not understand เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นโค้ชที่เมืองไทยเนี่ยหรือว่าโค้ชต่างๆเนี่ยถล่มสมองของคุณไว้เกี่ยวกับเรื่อง peak state กับ beautiful state ใช่ไหมฮะแคทเธอรีนาไม่เข้าใจหรอกเป็นฝรั่ง ฝรั่ง I understand because this is a brainwash from Thai coach อันเนี้ยคือโปรแกรมล้างสมองของคุณแคทเลยคุณแคทไป peak state อะไรนี่ที่แบบ They mean this the peak state the peak state ใช่ไหมเวลาคุณไปเข้าคอร์สสัมมนาใช่ไหมอะไรเงี้ยคุณอยู่ peak state ใช่ไหมแล้วก็คุณก็เหมือนกับว่าพอคุณ high state เสร็จคุณก็ลงมาที่โอ้เรา peak จังเลยใช่ไหมใช่ไหม กับ beautiful state กับ high frequency people ไม่เหมือนกัน They don't care about stuff like that. ไม่เหมือนกันไม่ใช่ high frequency ที่เราพูดถึงคนละเรื่องคุณแคทโอเคไหมตอนนี้เนี่ยคุณมาฟังไลฟ์เดี๋ยวคุณช่วยแชร์ไลฟ์เดียวไปให้มากที่สุดเลยนะนี่มันเป็นสิ่งที่ When you come into a higher consciousness, you want to keep that what you can take with you. All this glimpse and glimmer and moment of success or whatever, you have to always come down again and lose it. So your whole life, you always have to be afraid of losing. And this is very difficult. ทุกคนคะใครที่กำลังตามหาความสำเร็จหรืออะไรก็ตามแต่นะคุณต้อง
ระวังและคุณต้องตระหนักว่าสิ่งเหล่านี้ที่คุณกำลังตามหาเนี่ยมันมีวันหมดไปได้แล้วในวันที่ชื่อเสียงร่ำรวยเงินทองหรืออะไรของคุณน่ะตกลงไปหรือหมดไปในวันนั้นน่ะคุณจะตกที่นั่งลำบากมากนะฮะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตของคุณที่คุณจะต้องเป็นไปต่อจากนี้เนี่ยมันควรจะเป็นยังไงกันแน่ ถ้าคุณไปยึดติดกับชื่อเสียงเงินทองร่ำรวยคุณต้องตระหนักและจำไว้ว่าสิ่งเหล่านี้มีวันหมดลงได้ ถ้าคุณตามหาชื่อเสียงคุณจะรู้ได้ยังไงว่าวันหนึ่งชื่อเสียงของคุณจะไม่ตกลงแล้วในวันนั้นคุณก็จะลำบากแน่ถ้าคุณยอมรับไม่ได้ในการตกลงมาถ้าคุณแสวงหาเงินหรือความสำเร็จคุณจะรู้ได้ไงว่าไม่มีวันที่เงินคุณหมดหรือความสำเร็จคุณสูญหายไปแล้วในวันนั้นคุณก็จะตกที่นั่งลำบากอีกครั้งเมื่อคุณรับกับมันไม่ได้คุณต้องเข้าใจว่า beautiful state ใช่ไหมคุณแคทที่ถามมาเนี่ยจริงๆแล้วการยกระดับ high frequency ของมนุษย์เนี่ยควรจะเป็นไปอย่างไรกันแน่อะไรกันแน่คือการตื่นรู้ที่แท้จริงใครเข้ามาดูย้อนตามตอนนี้นะคะย้อนไปดูตอนต้นไลฟ์นี้สนุกมากนะครูพี่แนนมาแล้วสวัสดีค่ะ It is more or less like you fear your whole life long to lose your face just because of a brainwash, or you find peace within and learn to be who you really are. นะสิ่งที่คุณมีสองฝั่งเลยนะตอนนี้เราอยู่คนละคลื่นแล้วใช่ไหมฮะที่ทุกคนที่ฟังมาตลอดเนี่ยไลฟ์นี้สนุกมากใช่ไหมทุกคนหนึ่งถ้าคุณตามหาชื่อเสียงเงินทองสำเร็จร่ำรวยหรืออะไรก็ตามแต่นะนั่นหมายความว่าคุณกลัวที่จะเสียหน้าคุณกลัวที่จะเสียหน้าแล้วคุณก็จะตกอยู่ในสภาวะของเฟียร์หรือความกลัวนี้อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะคุณจึงต้องแสวงหานะและในขณะเดียวกันถ้าคุณสามารถสร้าง peace หรือว่าความสุขในใจของคุณได้เนี่ยคุณไม่ต้องแสวงหาเลยแต่คุณจะได้รับทุกสิ่งเมื่อคุณปล่อยวางทุกสิ่งคุณจะได้รับทุกสิ่งที่เข้ามาที่คุณสมควรจะได้รับนะคะใครเข้ามาตอนนี้กลับไปย้อนไลฟ์ดูตั้งแต่แรกเลยนะคะสนุกมากๆเลยใช่ไหมคะ You cannot do it right for everybody. Never ever can you do that. So make it right. Like when 50% is with you, 50% is against you, then do what is with you anyway, because that's fine. Because those 50% who are against you are against you anyway. So why don't you please yourself? โอเคทุกคนเดี๋ยวนี้ก็น่าสนใจมากทุกคนอย่าไปแคร์ว่าสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยจะต้องเหมาะสมดีงามและถูกต้องสำหรับทุกคนนะคะคนที่เขาใช่สำหรับเราอย่างไรเขาก็ใช่คนที่เขาไม่ใช่สำหรับเราอย่างไรเขาก็ไม่ใช่และคนที่ต่อต้านเราหรือไม่เห็นด้วยกับเราอย่างไรเขาก็ไม่เห็นด้วยและต่อต้านเราหรือไม่คล้องกับสิ่งที่เราทำอยู่ดีเพราะฉะนั้นคุณจำเป็นจะต้องเสียเวลาและเสียตัวตนของคุณไหมเพื่อไปดึงคนที่อย่างไรเขาก็ไม่เห็นด้วยกับเราในขณะที่ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่พร้อมที่จะไปกับเราเพราะฉะนั้นอย่าได้ care อย่าได้ Make yourself care happy. อย่าได้ care ทำให้ตัวเองมีความสุขก็พอใช่ไหมคะทำให้ตัวเองมีความสุขแล้วก็ไปกับคนที่เขาพร้อมที่จะไปกับเราและเป็นคนที่ถูกต้องของเรา โอเคนี่มีอะไรเนี่ยการที่ได้ไปสัมผัสชีวิตที่เรียบง่ายของมาสเตอร์ครูหนิงแล้วรู้สึกถึงความอิสระทางความรู้สึกนึกคิดและอยากเป็นไปอย่างมาสเตอร์ท่านนั้นคือพลังงานของมาสเตอร์กำลังส่งผลกับเราใช่ไหมคะเหมือนการยกระดับทางจิตวิญญาณอย่าได้ อย่าได้แคร์สบายใจครูวันนี้แกลืมเอาคุกกี้มาเดี๋ยวแกจะรีวิวให้อีกทีนึงนะโอเค so another question is that ขอเป็นคำถามสุดท้ายนะคะทุกคนคำถามสุดท้ายจากครูหนิงนะคะ when we live with the when we touch with the simplicity
of the master. And we feel the freedom of thought, and we would like to be like a master. Does it mean that the energy of that master affects us? Like we can shift our soul as well? When you fall in love with something, that is something outside of you that you want to go up. That is something that's like that person represents something that you don't have. So you feel you love that person, and and this person can lift you. And now it depends on a certain degree. Like, for example, if you fall in love with somebody, marry or whatever, then suddenly it stagnates and you're at the same place. There is no tension anymore to pull you up. So this is why we also have to go from different teachers, from different partners in our life to find always something new again who is lifting us up. โอเคนะคะสำหรับคำตอบนี้นะคะทุกคนเมื่อทุกคนตกหลุมรักใครก็ตามไม่ว่าจะรักครูนะไม่ว่าจะรักแฟนของเรานะคะหรืออะไรก็ตามแต่แสดงว่าคนนั้นเนี่ยเขาสามารถเติมอะไรบางอย่างที่เราไม่มีนะคะและเขาเติมตรงนี้เข้ามาได้ทำให้เราเนี่ยรักเขานะคะทำให้เรารักเขาและในขณะเดียวกันครูก็กำลังสอนเราว่าอย่ายึดติดนะคะเพราะว่าในทุกช่วงชีวิตของเราเนี่ยเรามีช่วงที่เราขาดอะไรบางอย่างซึ่งแตกต่างไปแล้วแต่ช่วงชีวิตของเรานะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะเจอครูหลายคนนะเราจะเจอมาสเตอร์หลายคนซึ่งในขณะนั้นเนี่ยครูหรือมาสเตอร์คนนั้นเนี่ยเขาสามารถเติมในสิ่งที่เราขาดได้และเมื่อคุณเติมตรงนั้นไปแล้วนะคะคุณก็เดินต่อไปใช่ไหมคุณก็อาจจะไปเจอครูหรือเจอคนรักคนอื่นๆซึ่งเขาสามารถมาเติมสิ่งที่คุณขาดในตอนนั้นเนี่ยให้คุณได้อีกเพราะฉะนั้นคุณอย่ายึดติดกับใครหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะเมื่อคุณเข้าใจความเป็นไปแบบนี้เนี่ยนะคะก็คือว่าคุณจะได้เจอคนที่เหมาะสมเสมอในเวลาที่คุณขาดและมีใครบางคนไม่ว่าจะเป็นครูเป็นมาสเตอร์เป็นคนรักนะคะหรืออะไรก็ตามแต่แล้วคุณก็ต้องเดินทางต่อไปเรื่อยๆนะเป็นการเดินทางของชีวิตของทุกๆคนนะคะ Okay, ladies, I'm getting hungry. Okay. We have already 1.5 hours. We didn't have lunch yet. So I would say we go ahead next week and we will look at all your questions and work with them. โอเคนะคะทุกคนก็คือว่าสิ่งที่เราอยากจะให้ทุกคนทำนะคะก็คือว่าทุกคนไปทำงานกับตัวเองและไปทำงานกับตัวเองเหมือนที่เราพูดในวันนี้นะคะและถ้าคุณทำงานกับตัวเองแล้วคุณมีคำถามเนาะคุณมีคำถามที่คุณอยากรู้เรื่องอะไรต่อนะคุณไม่เข้าใจอะไรเงี้ยนะคุณหาคำตอบจาก Google ไม่ได้อะไรเงี้ยนะคุณถามมาแล้วเดี๋ยวเราจะเอาท็อปิกที่คุณถามมาเนี่ยเป็นหัวข้อในไลฟ์ต่อไปซึ่งคุณไม่สามารถหาได้จาก Google เข้าใจไหมอะไรที่หาจาก Google ได้ไปหา Google แต่อะไรที่หาไม่ได้ค่อยมาถามตรงนี้ โอเคครูเดี๋ยวครูเกดจะมารีวิวคุกกี้ให้ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วชอบเสื้อครูเกด F ไหม CF โอเคขอบคุณทุกคนขอบคุณมากๆเลยค่ะใครที่เข้ามาดูย้อนหลังมาตอนนี้นะคะขอให้ตามไปดูตั้งแต่ต้นนะคะไลฟ์นี้สนุกมากๆเลยนะคะแล้วเจอกันวันอังคารหน้านะคะสวัสดีค่ะ Sawadee ka, tukon.